สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสลามของอันนะคะอันนี้อันทำขายอยู่นะคะราคาอันนี้20 บาทค่ะ20 บาทนะคะถ้าเกิดใครอยากได้สั่งมาได้ที่ ID 254830นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็บอกแอด ID ของงานมานะคะแล้วก็บอกสีนะคะแล้วก็บอกความใหญ่เอากี่บาทก็บอกมาได้นะคะเช่นอยากได้10 บาท15 บาท20 บาท25 บาทมีสูงสุดคือ25 บาทนะคะหอนอันสีมุกสีอะไรบอกได้นะคะเดี๋ยวทำให้ค่ะฝากไว้ด้วยไปรีวิวสลามดีกว่านะคะนี่นะคะที่จริงนะคะใช้แป้งเย็นทำนะคะแต่จะไม่เรียกว่าสูตรแป้งเย็นนะคะมันจะเรียกว่าสูตรไอซ์นะคะเพราะว่ามันเย็นมากค่ะเวลาแป้งเย็นมันก็จะเย็นถูกไหมคะนี่นะคะดูเนื้อนะคะแล้วจิ้มฟังเสียงนู้นนะคะได้ยินไหมคะนี่ถ้าเกิดกลัวว่าทุกคนจะไม่ได้ยินนะคะพยายามอย่าเล่นบนพื้นนะคะเพราะว่ามันแล้วก็เดี๋ยวสลามเราจะไปติดที่พวกเศษขยะแต่อันนี้ไม่ต้องยอมอะค่ะนี่เอากระปุกที่ขายมานี่ได้ยินชัดกว่าอีกนี่ได้ยินไหมคะนี่นะคะว่าเราแบบปิดอย่างนี้นี่นะคะเสียงก็ประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะคะขอให้ฟังอีกทีนะคะจิ้มฟินมากเลยค่ะนิ่มมากด้วยค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวการทำสลามนี้ค่ะถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะเพราะว่านันจะมาสอนทำสลามพวกนี้นะคะหรือว่าอยากจะทำเองบ้างนะคะนี่แล้วก็เวลาเราเล่นนะคะสูตรนี้อย่าเล่นกับพัดลมแรงๆนะคะเพราะว่าจะเป็นแบบนั้นคือเลอะทั้งตัวค่ะทำให้ถูกด้วยแล้วก็เล่นให้ถูกวิธีนะคะตายผมติดกับมันนะคะนี่นะคะอันนี้นะคะขออนุญาตเอาผมออกก่อนผมมันติดเข้าไปนี่นะคะผมออกว่าให้ผมบ้าผมใครยังไม่รู้ผมอ่านเองค่ะยิ่งแกะออกยิ่งติดเข้าไปใหญ่เสียสลามนะคะเสียงหมาข้างบ้านร้องนี่นะคะสลามเรานิ่มมากเลยนะคะโกโก้เงียบๆสลามของเรานะคะนิ่มมากเลยค่ะที่นันทำนะคะก็ยืดได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดูความใสดีกว่าค่ะเราจะลองมาทำเป็นรูปไอติมดูนะคะใส่กล่องจะเหมือนจริงกว่าYa solo. Ya lu kena ada solo. ไปก่อนตาเจี๊ย Kun aja lapอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนตานี่นะคะไอติมมานานจะทำน้ำเอาอยู่ไหน เดี๋ยวเอาข้างล่างเจียวหรอกนี่นะคะอ๋อมันงอนนะคะเดี๋ยวนี้นะคะก่อนนี่นะคะทำให้มันเป็นเรียบๆนะคะ ถ้าเกิดจะทำเป็นรูปไอติมทำมันเรียบประมาณนี้นะคะให้เรียบพอควรนะคะประมาณนี้นะคะเหมือนกันแล้วก็จะเริ่มบิดแล้วค่ะบิดให้มันเหมือนเป็นไอติมอะค่ะไอติมโคนก็จะแบบมันจะแบบเป็นแบบเป็นงอนเป็นแบบเป็นโค้งๆอะบอกไงเป็นเกลียวๆอะค่ะก็หมุนอย่างนี้ไปนะคะนี่เฮ้ก็ปิดฝานี่นะคะ20 บาทค่ะนี่นะคะเราก็ทำไปแต่ว่าควรเก็บไว้ถ้าเกิดซื้อไปทำไอกระปุกของอันหายหรือกล่องที่ให้ไปหายนะคะให้หากล่องที่มันไม่ใช่ถุงห้ามใส่ถุงนะคะไม่งั้นมันจะแข็งค่ะแต่ถ้าเกิดแข็งแล้วก็อย่าไปทิ้งนะคะเอาให้คนแก่เล่นได้นะคะฝึกกล้ามเนื้อนี่ค่ะปิดนี้นะคะนี่นะคะหมุนเอาให้ทำให้ดีที่สุดนะคะนี่นะคะอย่าลืมนะคะราคาของอัน10 บาท15 บาท20 บาท25 บาทนะคะนี่นะคะทำสวยแค่นี้นะคะเป็นไงคะชอบไหมคะถ้าเกิดชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย